ความรักที่ดีไม่ได้เกิดจากคนสองคนที่มีหัวใจคนละครึ่งดวงมาช่วยซ่อมแซมกันแต่เกิดจากคนสองคนที่มีใจเต็มเปี่ยมสองดวงคอยแบ่งปันช่วยเหลือกันและสร้างชีวิตคู่ให้สวยงามจากสองใจที่ช่วยกันใจที่ครึ่งดวงหมายความว่าใจที่รู้สึกขาดเมื่อรู้สึกขาดก็จะโหยหาปัจจัยภายนอกหรือชิ้นส่วนในความสัมพันธ์มาเติมเต็มอาจทำให้ต้องผูกความสุขไว้กับคนรักการมีตัวตนหรือแม้กระทั่งผูกคุณค่าของเราไว้กับสิ่งที่คนรักปฏิบัติต่อเรา The more needy the more toxic ยิ่งโหยหามากเท่าไหร่ความสัมพันธ์ก็ยิ่งท็อกซิกหรือเป็นพิษมากขึ้นเท่านั้นตามทฤษฎีความผูกพันความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้ดูแลสามารถกำหนดวิธีที่เด็กมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นเมื่อพวกเขาโตขึ้นได้และสามารถกำหนดความคาดหวังในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดได้เด็กที่ได้รับการดูแลด้วยความรักอย่างสม่ำเสมอและตอบสนองต่อความต้องการก็อาจจะพัฒนารูปแบบความผูกพันที่ปลอดภัยแต่ในทางกลับกันบุคคลที่ผู้ดูแลไม่เข้าอกเข้าใจไม่ตอบสนองและไม่สม่ำเสมออาจพัฒนาความผูกพันที่ไม่ปลอดภัยและโดยทั่วไปก็อาจจะกลายเป็นคนหลีกเลี่ยงหรือวิตกกังวลในความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ทฤษฎี attachment นะคะหรือว่าความสัมพันธ์เป็นสายสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทารกกับผู้ดูแลและเป็นวิธีที่ทารกที่ไร้ทางสู้จะได้รับการตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานจากนั้นจึงกลายเป็นกลไกในการพัฒนาทางสังคมการพัฒนาทางอารมณ์และความรู้ความเข้าใจในภายหลังเมื่อพวกเขาโตขึ้นประสบการณ์ทางสังคมในช่วงแรกของทารกจะกระตุ้นการเจริญเติบโตของสมองและสามารถส่งต่อสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับผู้อื่นได้เป็นผลมาจากเครือข่ายเซลล์ประสาทในสมองและฮอร์โมนออกซิโตซินหรือฮอร์โมนแห่งความผูกพันนะคะที่ทำงานร่วมกันแต่นิสัยตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมถ้าเจอคนรักที่ดีที่เข้าใจอดทนควบคู่กับตัวเราเองที่เรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมหรือว่าเข้ากับผู้อื่นนิสัยความรู้สึกว่าไม่มั่นคงในความรักนั้นก็จะสามารถเปลี่ยนได้ค่ะความผูกพันในวัยเด็ก childhood attachment นะคะความผูกพันพัฒนาขึ้นผ่านการโต้ตอบกันในชีวิตประจำวันมักจะเกิดขึ้นอย่างมั่นคงช่วงก่อน1 ขวบนักวิจัยลองแยกเด็กเล็กออกจากผู้ดูแลเป็นเวลาสั้นๆนะคะลองสังเกตพฤติกรรมของเด็กก่อนและหลังจากที่พวกเขากลับมาพบกับผู้ดูแลอีกครั้งการทดลองนะคะก็พบว่าเด็กที่มีความผูกพันอย่างมั่นคงอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องแยกจากผู้ดูแลนะคะแต่เมื่อผู้ดูแลกลับมาเด็กก็จะต้อนรับผู้ดูแลอย่างอบอุ่นด้วยการสบตาและกอดกันส่วนเด็กที่มีความสัมพันธ์ความผูกพันกับผู้ดูแลแบบวิตกกังวลและต่อต้านหมายถึงเด็กที่รู้สึกหวาดกลัวเมื่อต้องแยกจากผู้ดูแลและเมื่อผู้ดูแลกลับมานะคะเขาก็ยังคงแสดงพฤติกรรมวิตกกังวลถึงแม้ว่าผู้ดูแลจะกลับมาแล้วเด็กที่มีความผูกพันแบบหลีกเลี่ยงเด็กจะตอบสนองอย่างสงบเมื่อต้องแยกออกจากผู้ดูแลและเมื่อผู้ดูแลกลับมานะคะเด็กก็ยังคงไม่ยอมรับการกลับมาของพวกเขาก็ยังคงสงบนิ่งต่อไปหรือเด็กที่โตมาด้วยความผูกพันที่เอาแน่เอานอนไม่ได้แสดงออกมาในพฤติกรรมที่แปลกหรือคลุมเครือต่อผู้ดูแลนะคะเมื่อผู้ดูแลกลับมาเด็กอาจจะแสดงพฤติกรรมที่แปลกอย่างเช่นเข้าหาแล้วหันหลังกลับหรือว่าตีทำร้ายผู้ดูแลและอาจเป็นผลมาจากบาดแผลทางใจในวัยเด็กได้ดังนั้นนะคะช่วงขวบปีแรกจึงสำคัญค่ะที่ต้องดูแลให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกอย่างดีที่สุดและมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยนะคะเช่นพันธุกรรมพี่น้องบางคู่พ่อแม่เลี้ยงดูหรือว่าคนดูแลคนเดียวกันสิ่งแวดล้อมก็คล้ายกันแต่คนหนึ่งขี้อายเรียบร้อยแต่อีกคนหนึ่งพูดเยอะกว่าร่าเริงกินเก่งกว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากยีนที่อยู่ในตัวตั้งแต่เกิดมาด้วยเช่นกันค่ะ
มาดูตัวอย่างกันนะคะ ความสัมพันธ์แบบวิตกกังวล คู่รักคู่หนึ่งสามีทำงานนอกบ้านภรรยาเป็นแม่บ้านฟูลไทม์เลี้ยงลูกไปด้วย ทุกวันเธอจะทำอาหารเย็นรอสามีกลับมาทานข้าวที่บ้านด้วยกัน แต่วันนี้ก็เลยเวลาที่สามีจะกลับมาถึงบ้าน10 นาทีแล้วนะคะ เธอก็เริ่มหงุดหงิดทำไมไม่โทรมาบอกถ้าจะกลับบ้านสายกล้าดียังไงทำอะไรไม่นึกถึงจิตใจกันเลย รู้ทั้งรู้ว่าเราทำกับข้าวรอไว้เขาก็เป็นแบบนี้ตลอดไม่ใส่ใจที่จะโทรมาบอกสักคำคงเห็นงานสำคัญกว่าลูกและภรรยาสินะเธอก็คิดไปเองต่างๆนานานะคะและเมื่อสามีมาถึงเธอก็ระเบิดคำพูดใส่ร้ายสามีทันทีความสัมพันธ์แบบยึดติดเกินไปนะคะมักจะคาดเดาสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นเสมอในความสัมพันธ์จนทำให้เกิดการหึงหวงมากเกินไปไม่ไว้ใจกันบางครั้งก็งอนโดยไม่พูดใช้ความเงียบแสดงออกเกิดจากการเลี้ยงดูโดยที่พ่อแม่ปล่อยปละละเลยในวัยเด็กไม่ให้ความรักไม่เคยถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึกยังไงเขาอาจจะเป็นห่วงก็ได้ค่ะพ่อแม่แต่ก็อายไม่กล้าแสดงความรู้สึกถึงลูกไม่เคยกอดไม่เคยบอกรักการที่ได้รับการเลี้ยงดูแบบนั้นจนฝังมาในจิตใต้สำนึกว่าแฟนไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญเราแบบนี้แก้ไขได้โดยการหาวิธีจัดการรับมือกับความเครียดหรือความวิตกกังวลของเราเองค่ะความสัมพันธ์นะคะแบบหลีกเลี่ยงหรือกลัวผูกพันมากเกินไปเรามาดูเหตุการณ์กันค่ะชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังตัดสินใจที่จะบอกเลิกกับคนรักทั้งที่ความสัมพันธ์เริ่มไปได้ดีมองเห็นอนาคตและความฝันด้วยกันเต็มไปหมดแต่ทำไมจู่ๆต้องจบลงดื้อๆแบบงงๆวิมานในฝันหายไปเพียงแค่ดีดนิ้วมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ชายหนุ่มคนนี้พยายามถอยออกจากคนรักทั้งที่เธอเริ่มวาดฝันและจริงจังขึ้นกับเขารู้สึกอึดอัดที่โดนคาดหวังจากคนรักค่ะแต่ชายหนุ่มคนนี้ก็มีความแฟร์นะคะก็คือให้เกียรติเธอไม่โกสติ้งหรือว่าหายไปเฉยๆแต่บอกให้เธอรับรู้ว่าเขาต้องการที่จะเลิกราดูเหมือนเธอจะไม่มีตัวเลือกนะคะก็ต้องยอมรับที่จะแยกกันแต่ชายหนุ่มก็เกิดคำถามกับตัวเองว่านี่คือตัวตนของฉันจริงๆหรือฉันเคยต้องการความรักแต่ทำไมเมื่อเจอรักที่ดีกลับผลักไสเธอออกไปพฤติกรรมของชายคนนี้นะคะก็มีแนวโน้มที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเองปฏิเสธการช่วยเหลือไม่กล้าแสดงความรู้สึกหรือเมื่ออีกฝ่ายร้องไห้ก็จะไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไงก็คิดว่าร้องเองก็ต้องหายเองได้สิและพยายามคิดว่าเราไม่มีปัญหาอะไรเลยเรายังผ่านมาได้ชายหนุ่มผู้นี้นะคะอาจจะเติบโตมาจากการเลี้ยงดูที่ไม่เคยได้รับอนุญาตให้ร้องไห้เมื่อตอนเด็กๆอาจจะเคยร้องไห้แล้วพ่อแม่ก็ไม่เคยถามว่าเป็นอะไรรู้สึกยังไงนะคะหรือว่าอาจจะโดนดุห้ามร้องให้เงียบให้หยุดร้องเขาจึงโดนฝังมาในจิตใต้สำนึกว่าพฤติกรรมแบบนี้ร้องเองก็ต้องหายเองได้ต้องทำอะไรด้วยตัวเองตัวคนเดียวไม่ต้องพึ่งพาใครและเมื่อโตขึ้นก็รู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวได้ถึงจะมีความรักดีๆเข้ามาแต่ก็คอยผลักไสเขาออกไปเยียวยาตัวเองให้เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงข้อแรกนะคะมีความคิดที่จะเปลี่ยนเริ่มจากการยอมรับว่าเราอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจหรือดื้อรั้นหรือเป็นคนที่ยึดติดมากเกินไปจนคนรักอึดอัดต่อไปนี้เราต้องยอมรับและพร้อมปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นข้อที่2เริ่มเข้าสู่การเยียวยาระดับจิตใจกำหนดตัวตนใหม่และตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองลองลิสต์ดูว่าเรามีจุดอ่อนมีข้อเสียอะไรเช่นเป็นคนใจร้อนเครียดง่ายเวลาได้ยินคำพูดที่ไม่ดีเราอาจใช้วิธีการฝึกสติฝึกหายใจเข้าออกช้าๆฝึกนั่งสมาธิมีงานวิจัยพบว่าการฝึกนั่งสมาธิจนเป็นนิสัยนะคะจะพัฒนาสมองส่วนหน้าด้านซ้ายซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมอารมณ์เมื่อเรารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขรู้สึกสงบช่วงแรกๆอาจจะยากในการฝึกนั่งสมาธิ
หากนั่งสมาธิไม่ได้เราก็อาจจะลองฝึกหายใจเข้าออกลึกๆหายใจออกยาวๆสัก10 ครั้งนะคะสงบความคิดความวุ่นวายระหว่างฝึกหายใจฝึกให้เห็นว่าตัวเรานั่งอยู่หายใจผ่านจมูกคออกลงช่องท้องแล้วผ่อนลมหายใจออกทางปากฝึกให้เห็นตัวเองว่ากำลังทำอิริยาบถใดอยู่นั่งอยู่ฝึกอยู่กับสติลองทำทุกวันสักเดือนหนึ่งเราจะพบว่าเราจะเก็บเอาคำพูดคนอื่นมาใส่ใจน้อยลงเราจะถอยตัวเองออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์แต่คำพูดเหล่านั้นจะไม่มากระทบใจเราข้อ 3. ปล่อยวางอดีตและไม่ยึดติดให้อภัยคนที่เลี้ยงดูเราหรือถ้าให้อภัยไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเหตุการณ์เหล่านั้นเช่นคนที่เลี้ยงดูเรามาเขาอาจจะโมโหร้ายใส่เพราะเขาไม่ได้รับความรักตอนเด็กเขาอาจจะโดนเลี้ยงดูมาไม่ดีเหมือนกันเลยเลี้ยงดูเรามาแบบนี้เปลี่ยนความคาดหวังเปลี่ยนความรู้สึกเราอาจจะโดนเลี้ยงดูมาในรูปแบบนั้นแต่ตอนนี้เราโตแล้วเรามีชีวิตเป็นของตัวเองร่างกายและจิตใจเป็นของเราเราจะเลี้ยงดูตัวเองให้ดีกว่าที่เขาเลี้ยงเรามาเราจะเลี้ยงตัวเองให้ดีเลยถึงเราจะไม่เคยได้รับการยอมรับเขาไม่เคยอนุญาตให้เราแสดงความรู้สึกแต่ตอนนี้เราไม่ต้องการการยอมรับแล้วเขาคงอาจจะโดนปู่หรือย่าหรือว่าตายายนะคะที่เลี้ยงมาไม่ยอมรับในตัวเขาเช่นกันก็ไม่เป็นไรค่ะแค่เรารักตัวเองในแบบของเราชอบตัวเองในสิ่งที่เป็นรักในสิ่งที่ทำก็พอใจแล้วเราไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากพ่อแม่อีกเราอนุญาตตัวเองให้มีความสุขตอนนี้เลยอดีตก็เป็นแค่บทหนึ่งสิ่งสำคัญคือปัจจุบันและตอนนี้ที่เราสร้างได้เองเราสร้างได้เองว่าเราอยากเป็นใครอยากเป็นคนแบบไหนเราสร้างตัวตนขึ้นมาตามที่เราอยากเป็นอดีตก็แค่อดีตมีแค่ตัวฉันตอนนี้อนาคตของฉันเท่านั้นฉันจะทำมันด้วยมือของฉันเองค่อยๆสร้างความมั่นใจให้ตัวเองขึ้นมาค่ะเมื่อเรามีความมั่นใจมอบความรักให้ตัวเองแล้วสุขจากข้างในด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องโหยหาความมั่นคงโหยหาการยอมรับจากภายนอกเมื่อนั้นเราก็จะไม่ยึดติดกับความรักอีกต่อไปเราจะไม่กลัวการสูญเสียเพราะเราจะมองเห็นว่ามันเป็นธรรมดาเราจะสูญเสียใครไปหรือไม่แต่เราก็ยังมีตัวเรามีร่างกายของเรามีสมองของเรามีหัวใจที่ยังเต้นอยู่มีตัวเรานี่แหละที่เป็นเพื่อนแท้อยู่กับเราจนวันสุดท้ายและไม่ทิ้งเราเมื่อเรารักตัวเองมากพอเราก็จะดูแลตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองมันจะแสดงออกมาจนสามารถสัมผัสได้เพราะเราจะมีความคิดที่อยากมอบสิ่งดีๆให้ผู้อื่นด้วยอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรืออยากช่วยเหลือคนรักของเราอันนี้นี่แหละค่ะที่เรียกว่าจาคะซึ่งเป็นหนึ่งในหลักคฤหัสถ์ธรรม 4หลักธรรมสำหรับการครองเรือนหรือชีวิตคู่อย่างสงบสุขถ้าเรารักตัวเองมากพอแล้วเราจะปฏิบัติตามหลักคฤหัสถ์ธรรมได้อย่างสวยงามมีสัจจะคือการที่มีความซื่อตรงต่อกันให้เกียรติคนรักธรรมะคือการข่มใจไม่หุนหันพลันแล่นขันติคือความอดทนอดกลั้นแบบที่ว่าหนักนิดเบาหน่อยก็ช่วยเหลือกันและข้อที่ 4สำหรับการที่อยากมีความรู้สึกว่าสีเขียวในความรักไม่ยึดติดหรือโหยหาความรักมากเกินไปนะคะก็คือมีเวลาให้ตัวเองและอยู่คนเดียวบ้างทำกิจวัตรประจำวันหรืองานอดิเรกที่ต่างกันให้เวลาตัวเองบ้างความรักคือการแสดงออกไม่ใช่แค่ความรู้สึกเท่านั้นการที่เรามีคนรักและเราให้เวลากับตัวเองเป็นการฟื้นฟูจิตใจตัวเองด้วยคนเราไม่จำเป็นต้องตัวติดกันตลอดเวลาแต่เราสามารถแยกกันทำกิจกรรมตามความถนัดส่วนตัวได้โดยไว้ใจกันและไม่รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ให้เกียรติหรืออะไรเราเลยเรามาดูปรัชญาอิจิโกะอิจิเอะนะคะ1 ครั้ง 1 ภพพาน
ในภาษาญี่ปุ่นนั้นอิจิแปลว่าหนึ่งอิจิเอะคือการเจอกันหนึ่งครั้งนั่นคือในชีวิตนี้พบกันเพียงครั้งเดียวเราจะเจอคนคนนี้เหตุการณ์แบบนี้แค่ครั้งหนึ่งเท่านั้นถึงจะเจอครั้งต่อไปเหตุการณ์ก็ไม่เหมือนเดิมเป็นความรู้สึกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายทุกครั้งในการเจอกันเราจึงควรทำการเจอกันทุกครั้งให้มีค่าที่สุดปรัชญานี้นะคะก็มีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์มาจากพิธีชงชาของนิกายเซนในประเทศญี่ปุ่นค่ะกระบวนการชงชานั้นเรียบง่ายแต่ผ่านกระบวนการฝึกฝนการคิดแบบละเอียดอ่อนต้องใส่ใจและพิถีพิถันต้องใช้สมาธิสูงมากๆในการชงชาและเสิร์ฟชาแนวคิดของพิธีชงชาอันศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะก็ถือว่าเหตุการณ์และการพบหน้าของผู้ชงและแขกผู้มาเยือนนั้นในบรรยากาศตอนนั้นมีค่ามากๆทุกวินาทีเพราะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวจะไม่เกิดขึ้นซ้ำแบบนั้นอีกคนชงชาจึงตั้งใจชงชาอย่างที่สุดและให้เกียรติคนที่อยู่ตรงหน้าดื่มด่ำบรรยากาศตรงหน้าให้มากที่สุดเพราะต่อให้มาเจอกันอีกในโอกาสถัดไปก็ไม่เหมือนเดิมแล้วทั้งสภาพแวดล้อมและต่างคนก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาในห้องชงชานั้นนะคะรูปภาพก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลถ้วยชาที่ใช้ก็จะเปลี่ยนไปตามเดือนรวมถึงขนมที่ใช้เสิร์ฟด้วยค่ะก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเนื่องจากชาจะมีรสชาติขมจึงต้องเสิร์ฟขนมหวานให้ทานก่อนเพื่อเวลาดื่มชาตามไปแล้วรสชาติจะดีขึ้นขนมก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลอย่างที่บอกนะคะดังนั้นถ้าเราไปต่างวันต่างเดือนต่างเวลาต่างฤดูกาลกันเราก็จะไม่ได้สัมผัสกับประสบการณ์แบบนั้นอีกแล้วการพบเจอกันในพิธีชงชาครั้งหนึ่งจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นแขกทุกคนเจอกันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายและเมื่อนั้นอิจิเอะก็เริ่มเบ่งบานขึ้นในใจจากพิธีชงชานี้ปรัชญานี้นะคะก็หล่อหลอมให้เราปฏิบัติต่อกันอย่างดีที่สุดเคารพให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งอย่างถึงที่สุดเพราะห่วงเวลาอันมีค่าที่ได้อยู่ด้วยกันนี้จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวตามธรรมชาติแล้วนะคะสมองจะจดจำอะไรที่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายได้ดีที่สุดเพราะมีเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกท่วมท้นมาเกี่ยวข้องเราอาจจะจำเดทแรกได้ดีกว่าวันอื่นเราอาจจะจำตอนสัมภาษณ์งานวันแรกที่เริ่มงานได้ดีกว่าช่วงเวลาอื่นเพราะสมองจะถูกกระตุ้นให้ตื่นเต้นเมื่อเจอเรื่องที่ไม่คุ้นเคยเราจึงรู้สึกตื่นเต้นเมื่อลองเริ่มต้นคบกันในช่วงแรกส่วนความรู้สึกวันสุดท้ายก็ส่งพลังเช่นกันค่ะความรู้สึกของการสอบจบมหาลัยวันสุดท้ายเราจะทำมันให้ดีที่สุดเพราะไม่มีโอกาสใหม่แล้วไม่ได้เจอเพื่อนกลุ่มเดิมอีกแล้วไม่ต้องตื่นมาเรียนอีกแล้วเราจะจำวันสุดท้ายได้ดีวันสุดท้ายที่ลาออกจากงานวันสุดท้ายที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเพราะเหตุการณ์ในชีวิตแต่ละเรื่องเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะไม่มีวันย้อนกลับมาอีกไม่มีวันได้สัมผัสมันอีกอิจิเอะจึงพึงเตือนสติให้เรารักษามาตรฐานและเติมพลังใจให้แก่ทุกความสัมพันธ์ค่ะเราสามารถดูแลคนรอบตัวอย่างถึงที่สุดอย่างดีเยี่ยมเสมือนเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันซาบซึ้งกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าอย่างมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะรับรู้ความเป็นไปได้เอาใจใส่อย่างรอบคอบนะคะช่วยให้เราดื่มด่ำกับสายทานของชีวิตที่ดำเนินไปเห็นความสำคัญของทุกช่วงเวลาและสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานั้นเห็นความสำคัญของผู้คนทุกคนที่ได้พบเจอกันเพราะมันคือโอกาสครั้งเดียวในชีวิตในเชิงปรัชญานะคะก็อาจพูดได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพียงครั้งแรกและครั้งเดียวในจักรวาลอย่าไว้ใจอนาคตอย่ายึดติดอดีตแต่ให้อยู่กับปัจจุบันขณะรับรู้ถึงคุณค่าของเวลาตรงหน้า Time and tide wait for no man เวลาไม่ไหลย้อนกลับ
และนี่ก็คือปรัชญาของอิจิโกะอิจิเอะครั้งหนึ่งหนึ่งภพพาน ใครมีไอเดียแบ่งปันพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ยินดีรับฟังค่ะ ส่วนใครที่ได้กำลังใจดีๆกลับไปจากคลิปนี้ ก็รู้สึกดีมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันเสมอ ขอส่งกำลังใจให้กลับไปเช่นกันค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ